ฉลิมพระชนพรรษาราชาภิษัก ถวายใจจงรักภักดีพิสาร จตุรพิธพรศรีอภิวาลดลบันดาลอภิประสงค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พยาบาลวิชาชีพอุไรพรที่จันทึก หัวหน้าศูนย์แพทย์สวนพยอม พร้อมด้วยบุคลากรศูนย์แพทย์สวนพยอม โรงพยาบาล101